หลังจากที่อยู่ในเมืองมานานนะครับหลายเดือนแล้วก็พอได้ออกมาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับบรรยากาศอะไรประมาณนี้มันก็รู้สึกดีนะครับตรงฝากนี้นะครับถ้าข้ามดอยลูกนี้ไปเราก็จะเห็นดอยหลวงเชียงดาวครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปบ้านของบ้านลุงจันแกนะครับเดี๋ยวค่อยๆเดินขึ้นไปครับครับโฮมสเตย์อยู่ข้างหน้านี่ครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกนิดนึงครับผมตอนนี้ฝนก็เริ่มตกหนักแล้วครับเนี่ยครับการออกมาเที่ยวในหน้าฝนมันก็จะฟิวประมาณนี้ครับก็ต้องทำใจครับแต่ผมถือว่าสำหรับผมว่าถือเป็นข้อดีนะครับเอาจริงๆนะครับในเชียงดาวเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผมมาเชียงดาวครั้งแรกเนี่ยผมสารภาพตามตรงนะครับผมรู้จักเชียงดาวเพราะดอยหลวงเชียงดาวกับวัดถ้ำดอยหลวงเชียงดาวนะครับก็รับรู้แค่ว่าเชียงดาวมีดอยที่สูงแล้วก็มีถ้ำที่มีปลาอยู่หน้าถ้ำอะไรพวกนี้ครับแต่หลังจากศึกษาแบบจริงๆจังๆค้นหาข้อมูลผมก็พบว่าเชียงดาวเนี่ยครับมีที่แบบสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะเลยครับโดยเฉพาะคนที่รักธรรมชาติต้องการเข้าถึงความเป็นธรรมชาติอะไรพวกนี้ครับเชียงดาวนี่มีหลายที่เลยครับเมื่อกี้ก็นั่งกินข้าวกับแม่จันนะครับแม่จันกำลังทำลาบคั่วพอดีครับก็เลยขอกินข้าวด้วยเพราะไม่ได้กินข้าวมาแล้วก็หิวข้าวมากเลยถึงแล้วครับภายใต้พื้นป่าอันกว้างใหญ่ที่เป็นเหมือนแหล่งที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมีทั้งพืชพันธุ์นานาชนิดและสัตว์ป่าเฉพาะถิ่นจำนวนมากที่อาศัยในเขตดอยหลวงเชียงดาวและพื้นที่รอบๆดอยหลวงและกินอาณาเขตออกไปอีกหลายๆหมู่บ้านในพื้นที่โดยรอบอีกทั้งเชียงดาวยังเป็นจุดกำเนิดของสายน้ำที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่นั่นคือแม่น้ำปิงแต่นั่นก็เป็นเพียงเรื่องราวหลักที่ผู้คนได้รับรู้มาอย่างยาวนานแต่หากจะมีเรื่องเล่าที่เป็นส่วนย่อยสักเสี้ยวหนึ่งในหลายๆเรื่องที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้คนรู้จักดินแดนแห่งนี้ได้ดียิ่งขึ้นไปก็คงไม่มีใครบอกเล่าเรื่องราวต่างๆได้ดีและมากไปกว่าผู้ที่เป็นเสมือนสมุดบันทึกเรื่องราวต่างๆผ่านความทรงจำและประสบการณ์ในการดำรงชีวิตของตัวผู้เล่าเองในอดีตและเป็นผู้ที่รู้จักและคุ้นเคยกับพื้นป่าแห่งนี้ในทุกๆก้าวที่ได้เดินไปในหมู่บ้านที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีป่าไม้หลากหลายรูปแบบและมีความชื้นสูงตลอดทั้งปีหมู่บ้านแม่แมะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
อนนี้ก็มาถึงโฮมสเตย์ของพ่อจันแล้วนะครับช่วงนี้เดี๋ยววันนี้ผมคิดว่าจะกางเต็นท์นอนตรงข้างหน้านะครับเพราะว่าเหมือนพ่อจันเขาสร้างตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็มีกองไฟด้วยแต่ตอนนี้ฝนตกครับผมในหมู่บ้านแม่นะครับคือผมอยากจะบอกอยู่อย่างหนึ่งนะครับคืออย่างเมื่อกี้ถนนเข้าหมู่บ้านแม่อยู่ฝั่งนู้นนะครับพอเข้ามาเนี่ยก็สังเกตวันนี้เป็นวันเสาร์นะก็จะมีรถของนักท่องเที่ยวที่เขามาพักอะไรโฮมสเตย์เนี่ยวิ่งกันเข้าออกเต็มเลยนะครับก็ดูวุ่นวายเหมือนกันนะครับแต่พอข้ามลำธารที่จะมาโฮมสเตย์ของพ่อจันน่ะตอนนี้ก็แบบดูแบบเงียบแล้วก็มีเสียงแบบจิ้งหรีดป่าในจักจั่นป่าอะไรนะครับที่มันร้องระงมอยู่แถวนี้ครับถ้าทุกคนได้ยินเสียงนะครับก็คือเหมือนประมาณว่าหลุดเข้ามาอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่โลกที่เป็นสงบโลกที่เป็นโฮมสเตย์จริงๆครับก็คือเท่าที่ดูตอนนี้ก็มีแต่สิ่งปลูกสร้างของพ่อจันอยู่ในไร่สวนชาครับผมตรงข้างล่างที่เห็นข้างล่างนี่ก็เป็นสวนชาใบเมี่ยงหมดเลยนะครับที่พ่อจันแกปลูกไว้ครับนานๆได้เข้ามาในป่าที่เป็นโฮมสเตย์ของชาวบ้านจริงๆเนี่ยผมอยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งครับคือปัจจุบันเนี่ยโฮมสเตย์ที่เรารู้จักเนี่ยอาจจะเป็นแค่ชื่อนำหน้าครับมีคำว่าโฮมสเตย์นำหน้าก็อาจจะเป็นโฮมสเตย์3-4 ดาว5 ดาวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ที่บ้านของพ่อจันกับแม่จรเนี่ยนะครับคือโฮมสเตย์จริงๆผมเริ่มรู้จักโฮมสเตย์ไปประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับตอนนั้นที่ผมไปเที่ยวแม่แตงแล้วก็เที่ยวจนมันค่ำแล้วก็ขอเข้าไปนอนที่บ้านชาวบ้านเลยครับชาวบ้านเขาก็บอกว่าเปิดเป็นโฮมสเตย์สำหรับฝรั่งอะไรเข้ามานอนมาพักอะไรประมาณนี้ครับผมจำบรรยากาศวันนั้นได้ดีนะครับคือแบบมันเป็นบรรยากาศที่ไม่ต้องที่พักไม่มีการจัดเตรียมอะไรทั้งนั้นนะครับคือชาวบ้านทำอะไรกินแล้วก็กินกับชาวบ้านแบบนั้นเลยครับแล้วก็เขาก็มาดูแลเรื่องที่หลับที่นอนมาปูที่นอนให้เราตื่นเช้ามาก็กินข้าวกับชาวบ้านแล้วก็จ่ายเงินให้กับชาวบ้านจริงๆครับอันนี้คือสมัยก่อนนะครับหลังจากนั้นฟิลบรรยากาศแบบนั้นเนี่ยสำหรับผมนี่ก็ค่อนข้างหายไปนานครับจนวันเวลาเนี่ยทำให้ผมมาเจอกับบ้านของพ่อจันกับแม่จรในในอำเภอเชียงดาวในเชียงใหม่เนี่ยนะครับอย่างเมื่อกี้มาถึงแม่เขากำลังทำลาบคั่วครับแม่ก็ชวนผมเข้ามากินข้าวด้วยผมก็เลยกินข้าวด้วยกับแม่ที่บ้านของแม่นะครับแล้วก็ขอกุญแจขึ้นมาเปิดขึ้นมานอนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราไปเที่ยวบ้านญาติใครสักคนนะครับที่เรารู้จักแล้วก็เขาก็เอากุญแจยื่นให้เราก็บอกไปเปิดห้องนอนอยากจะทำอะไรอยากจะนอนตรงไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือฟิลบรรยากาศของโฮมสเตย์ลุงจันกับป้าจรในหมู่บ้านแม่ในอำเภอเชียงดาวครับเดี๋ยวผมเซตอัพแคมป์ตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวหาไม้กวาดอะไรมาทำความสะอาดก่อนแล้วก็ไปลากเต็นท์ข้างบนลงมานอนครับตรงนี้ผมคิดว่าผมได้จุดนอนแล้วคืนนี้ถ้าจะพิจารณาตามภูมิทัศน์ของตัวหมู่บ้านแม่ที่ตั้งของหมู่บ้านจะอยู่กลางระหว่างร่องภูเขาขนาบซ้ายและขวาโดยมีลำธารคลองแม่ซ้ายหรือที่เรามักจะเรียกว่าน้ำแม่ไหลผ่านขั้นกลางของภูเขาทั้งสองข้างลุงจันชาวบ้านในหมู่บ้านแม่และเป็นเจ้าของบ้านที่ผมนอนเล่าให้ผมฟังว่าในอดีตบ้านเรือนจะปลูกติดกับริมแม่น้ำเพราะมีพื้นที่ราบและมีพื้นที่ใช้สอยเยอะแต่ต้องประสบกับปัญหาน้ำป่าที่ไหลหลากที่จะมาไม่แน่นอนในแต่ละปีทำให้ต้องย้ายบ้านขึ้นมาสร้างตรงบริเวณที่สูงทำให้บ้านเรือนที่เราเห็นในปัจจุบันจะสร้างราดเอียงไปกับแนวความชันของภูเขา
การตื่นแต่เช้าตรู่ของชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้อาจเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่นี่ลุงจันทร์จะตื่นตั้งแต่ตี 5ของแต่ละวันเช่นเดียวกับวันนี้ที่ลุงจันทร์ตื่นแต่เช้าขึ้นมาช่วยแม่จันทร์ทำกับข้าวแล้วใส่ปิ่นโตมาส่งผมที่โฮมสเตย์กองไฟหน้าบ้านของลุงจันทร์ถูกก่อขึ้นอีกครั้งเมื่อมีผู้มาเยือนในบ้านกลางสวนชาโดยมีการต้มน้ำใบเดิมที่มีชาใบเมี่ยงอยู่ข้างในที่ลุงจันทร์มักจะใช้ต้มชาคอยต้อนรับแขกในบ้านหลังนี้ชาใบเมี่ยงหรือชาอัดสำเป็นชาที่ปลูกอยู่ทั่วทั้งหมู่บ้านแม่แมะและโดยพื้นที่รอบๆโฮมสเตย์แห่งนี้เพราะในอดีตที่นี่คือแหล่งปลูกชาใบเมี่ยงที่เป็นแหล่งขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในเชียงใหม่ในอดีตชาวสวนเมี่ยงจะรักและดูแลต้นชาใบเมี่ยงดุจสมบัติล้ำค่าส่วนตัวที่จะไม่ให้ใครมายุ่งหรือตัดทำลายเพราะเป็นเหมือนธนาคารที่เก็บออมเงินและเมื่อถึงเวลาก็จะเบิกออกมาใช้อย่างไม่มีวันหมดในยุคที่อุตสาหกรรมการทำเมี่ยงรุ่งเรืองและปลูกกันอย่างแพร่หลายในเขตภาคเหนือซึ่งสวนของลุงจันทร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นประโยชน์ของชาใบเมี่ยงมีหลายอย่างหนึ่งในนั้นมีสรรพคุณที่ช่วยให้รู้สึกสดชื่นมีแรงในการทำงานอย่างไม่มีเหน็ดเหนื่อยดังนั้นชาใบเมี่ยงจึงเป็นเหมือนตัวช่วยสำหรับผมในการเดินเที่ยวสำรวจป่ารอบๆหมู่บ้านในเช้าวันนี้น้ำพวกไปแล้วอย่างอันนี้ผมเพื่อผมนะคือปล่อยให้มันได้ชีวิตมันไปแล้วมันอยู่เหมือนครับมันจะเสียไปเพราะว่าอายุมันสั้นก็จริงแต่ว่ามันแบบมีชีวิตของมันลุงจันทร์เล่าให้ผมฟังต่อว่าในอดีตสมัยที่ลุงจันทร์ยังเป็นเด็กวิ่งเล่นในหมู่บ้านแม่แมะช่วงหน้าฝนจะเป็นช่วงที่ชอบมากที่สุดเหตุเพราะหน้าฝนจะมีด้วงกวางซึ่งเป็นแมลงปีกแข็งมีลำตัวสีดำเข้มมันวาวชนิดหนึ่งที่เด็กๆในหมู่บ้านนิยมในยุคนั้นนิยมจะไปจับกันในป่าแล้วนำมาประลองความแข็งแกร่งกันในหมู่บ้านซึ่งถือเป็นการเล่นของเด็กๆในยุคก่อนในหมู่บ้านแม่แมะและถือเป็นการวัดศักดิ์ศรีและการยอมรับในหมู่เด็กผู้ชายในยุคนั้นแต่กว่าที่จะได้เล่นชนด้วงกวางกันก็ต้องช่วยงานในสวนชาใบเมี่ยงให้เสร็จก่อนจึงจะมีเวลามาตั้งวงประลองฝีมือกันถ้าอย่างรุ่นพ่อสมัยเด็กๆนี่เนาะถ้าแบบแนบกว่าเขาแนบก็แนบจะเป็นล้านกว่าอยู่คือว่ามันจะมีวันศิลป์นี่เนอะจะได้ตัวถ้าวันธรรมดาเนี่ยจะทำไปเงียบๆมันลดลงกว่าไม่กี่เท่าละเด็กจนกวางมันสิทีนี้เราก็จะถือในตัวนี้มันจะไปนิมนต์บ้านไม่ได้ว่าเกี่ยวมานะผู้เจ้าบ้านว่าถนนนี้เจ้าไปนิมนต์คุณแค่เริ่มนี่ก็ชันแล้วนะพ่ออ๋อนี่ไอหัวสับปะรดที่เรากินเมื่อกี้มาปลูกต่อได้เลยครับครับเป็นผมนี่ผมเอาทิ้งแล้วเนี่ยผมโมโหว่ามันมาเอามาปลูกได้ครับเราของดีได้กินได้ด้วยแล้วเนี่ยสับปะรดเนี่ยนะครับพอเตรียมเสบียงเพื่อไปกินระหว่างทางเสร็จลุงจันทร์กับผมก็เริ่มออกเดินทางโดยจุดเริ่มต้นการเดินสำรวจป่าใหญ่แห่งนี้เริ่มที่สวนชาหลังโฮมสเตย์ของลุงจันทร์เป็นจุดเริ่มต้นที่มีความชันของภูเขาที่มีระดับความลาดเอียงเกือบ40 องศาอันนี้มุมมองจากหลังโฮมสเตย์ของพ่อจันทร์เนาะครับตอนนี้ออกจากโฮมสเตย์ที่อยู่ข้างล่างมาแล้วครับแล้วก็เดินขึ้นดอยที่อยู่ข้างหลังเราจะข้ามดอยลูกนี้ไปนะครับตอนนี้พ่อจันทร์รออยู่ข้างบนแล้วครับเสียงฝีเท้าของคน2 คนค่อยๆหายไปในป่าโดยมีลุงจันทร์เป็นคนนำทางพร้อมมีดที่ลุงจันทร์พกติดตัวเอาไว้ตัดเศษไม้เพื่อเปิดทางเดินที่รกมานานโดยช่วงแรกเป็นการเดินตามร่องน้ำที่ไหลจากที่สูงและเดินผ่านป่าไผ่ที่กำลังฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ตามความชุ่มชื้นของหน้าดินที่เพิ่งได้รับน้ำฝนมา
หลังจากเดินพ้นป่าไผ่มาได้ไม่นาน ร่องรอยของสัตว์ป่าที่ทิ้งไว้บ่งบอกได้ว่าเพิ่งมีสัตว์ใหญ่ผ่านมาทางนี้ได้ไม่นานนั่นคือหมูป่าอ๋อถ้ารอยดินแบบนี้รอยหมูป่า เอาบ้าน หมูป่ามาตะกุยไว้อะครับ น่าจะคุยกันเนี่ยลูก อ๋อในป่านี่มีหมูป่าด้วยครับ นี่ก็ลูก หมูป่านี่เป็นสัตว์ต้องห้ามเนาะ ก็ห้าม สัตว์คุ้มครองนะครับ แต่บ้านเขานี่มีจะเอาอยู่ ให้มันมาตะกุยดินนี่มันมาทำอย่างมาทายมาอย่างเงี้ยครับพ่อ ลูกมันก็กินอ่ะ อ๋อขุดหาดินหาอย่างกินนะ อาจจะเป็นงอไหมเออ อันนี้นกอย่างครับพ่อ นี่ก็ก้อน ที่มันร้องเลยแกออกนะอ๋อครับ ก้อนเดียวเนี่ยสีเป็นเท่าไหร่ ความชันของภูเขาค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ สลับกับเส้นทางราบที่พอให้กล้ามเนื้อขาได้ผ่อนคลายลง แต่นั่นก็เป็นเพียงระยะทางสั้นๆ ถ้าเทียบกับช่วงไต่ระดับความสูงที่ดูช่างยาวนานสำหรับผม แต่ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายสำหรับลุงจันทร์ที่เหมือนเดินในสนามเด็กเล่น ตรงนี้มีคลื่นนะครับพ่ออันนี้ ตั้งแต่เราเดินมานี่แค่เสี้ยวเดียวของระยะทางใช่ไหมเสี้ยวเดียวของระยะทางครับแต่มันรีบเนาะไปเรื่อยๆครับถือว่าเปิดมุมมองเชียงดาวใหม่พูดตื้อ จะห่อเข้ามาเลย ครับ บอกมันแบบผมเนี่ย แถวนี้มีน้ำตกนอกจากไซรอดบวงครับพ่อ นี่กับลูก อ๋อของลุ่มนี่นะครับ แต่มันอยู่ในป่านะครับ ไม่เก่าแต่เข้าได้นะ อ๋อครับ เมื่อกี้มันตกเธอมองเป็นนก แต่มันคนละเส้นทางกับที่เราจะไปนะครับ อันนี้ต้นมะขามป้อมครับ ขามป้อม สรรพคุณทำอย่างครับพ่อ โอ้เป็นนั้นยาแก้ไอกับลูก ยาแก้ไอ อ๋อ เวลาคนเดินป่าไออย่างก็เอา เอานี่แหละ ตัดออกมาเคี้ยวอมไว้นะครับ เดี๋ยวเนี่ย อ๋อฮะ หายมือหายซุ่มคอลูกช่วงขนมนี้มันจะมีตัวนะครับ อันนี้ตอนนี้ก็ถือว่าเราอยู่ใกล้ดอยหลวงเชียงดาวนะพ่อเนาะ อ๋อ อันนี้มันเป็นทางไปไหนครับพ่อ แนวไฟนะ แนวไฟ เราทางเตี้ยนี่เป็นของนบคนละปอกลางอ่ะ แต่ข้างหน้านี่เฮานี่คือดอยหลวงเชียงดาวเนาะครับ นี่แหละ โอ้เห็นเป็นหมอกขึ้นแล้วครับ มองขึ้นเนี่ยเป็นที่เราเนี่ย โอ้แล้วหมอกกำลังขึ้นสวยเลย มองกับเราขึ้น เปิ้นภาษาเปิ้นเรียกว่าอย่างไรเป็นตีนดอยเนาะวะเนาะ เอาด้วย ตีนดอย โอ้หมอกขึ้นสวยเลย ตีนด้วยหลวง ครับ จากป่าที่รกทึบและแทบจะไม่มีแสงแดดส่องลงมา ก็เริ่มกลายเป็นสภาพป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ และมีแสงแดดส่องลงมาถึงพื้น ซึ่งไม้ใหญ่ส่วนมากที่ผมพอจะรู้จักนั่นคือต้นยางหลวง เพราะมีลักษณะเฉพาะตัวที่ลำต้นสูงใหญ่ และมีบางต้นที่มีขนาดลำตัวใหญ่ขนาดถึง3คนโอบลุงจันเล่าว่ารู้จักตำแหน่งที่ตั้งต้นยางหลวง แทบจะทุกต้นก็ว่าได้ เพราะเห็นและสังเกตมาตั้งแต่เด็ก บางต้นมีอายุมากกว่า100 ปีเพราะตั้งแต่ลุงจันขึ้นมาตอนเด็กก็เห็นมีขนาดใหญ่แล้ว ก็แสดงว่าตอนนี้เราเริ่มจะอยู่จุดที่เกือบสูงที่สุดแล้วยังก็เนาะเพราะมันเห็นมีต้นเฟิร์นเต็มป่าเลย พอผ่านดงต้นยางหลวงมา สภาพป่าก็เริ่มเปลี่ยนอีกครั้ง เพราะเป็นป่าที่อยู่สูง จึงเป็นถิ่นของป่าสน ลุงจันบอกกับผมว่าตอนนี้เราอยู่สันหลัง ส่วนที่อยู่ที่สูงสุดของภูเขาลูกนี้ ซึ่งมองไปทางซ้ายและขวาก็จะเป็นเหวสูง แต่เพราะมีป่าขึ้นหนาแน่นทำให้ผมไม่ทันสังเกตเห็น บางช่วงของการเดินต้องหยุดพักรอเพื่อให้สภาพอากาศเปิด เพราะเป็นที่สูงแล้วบางทีจะมีเมฆหมอกฝนลอยเข้ามาปกคลุมในพื้นที่
ทำให้บดบังทัศนวิสัยในการเดินไปข้างหน้าและบางทีผมมองไม่เห็นลุงจันทร์ในระยะแค่10 เมตรซึ่งบริเวณนี้ถ้าการเดินพิกัดผิดพลาดไปแม้แต่จุดเดียวจะทำให้เป้าหมายที่จะไปให้ถึงนั้นเปลี่ยนไปชนิดที่ว่าจากเหนือเป็นใต้ตะวันออกเป็นตะวันตกหรือที่เรามักจะเรียกว่าอาการหลงป่าหลงทิศลุงจันทร์จึงเดินช้าลงและหันมามองผมบ่อยขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ผมเดินหลงทางจึงถือได้ว่าเป็นการเดินป่าที่ต้องอาศัยประสบการณ์อย่างช่ำชองของผู้นำทางผมเริ่มเกิดคำถามขึ้นในใจว่าในสมัยก่อนที่ชาวบ้านขึ้นมายังป่าแห่งนี้รู้ได้อย่างไรว่าจะต้องเดินไปในทิศทางใดซึ่งลุงจันทร์ให้คำตอบกับผมว่าในสมัยก่อนชาวบ้านจะเลี้ยงวัวกันในหมู่บ้านแล้วปล่อยให้วัวขึ้นมาหากินหลับนอนภายในป่าวัวจะหาทางเดินไปเรื่อยๆจากหมู่บ้านนี้ไปอีกหมู่บ้านให้อีกแห่งเพื่อที่จะหาแหล่งน้ำและที่หลับนอนแล้วเมื่อถึงเวลาวัวก็จะกลับมายังจุดที่เริ่มออกเดินทางในพื้นที่ที่ได้จากเจ้าของมาและนี่ก็ถือว่าเป็นถนนของวัวที่ชาวบ้านใช้ในการแกะรอยในการเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อเดินทางออกตามหาฝูงวัวที่เลี้ยงไว้ว่าอยู่ในเขตไหนของในป่าเดินเลาะนี้ขึ้นไปครับพ่อระยะทางมากกว่า6 กิโลเมตรจากโฮมสเตย์ของลุงจันทร์แต่ใช้เวลามากกว่าครึ่งค่อนวันจนในที่สุดก็เดินทางมาถึงส่วนที่อยู่ที่ล่างสุดของภูเขาผมเริ่มมีแรงเดินขึ้นมาอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงน้ำไหลและสภาพป่าก็เริ่มเปลี่ยนไปอีกครั้งเป็นป่าที่ดิบชื้นและมีทานน้ำใหญ่น้อยไหลอยู่เต็มป่าหลังจากที่ตัดขาดจากผู้คนเกินครึ่งวันผมก็เริ่มเห็นผู้คนและหมู่บ้านเล็กๆที่มีเพียงไม่กี่หลังกลางป่าพร้อมกับเสียงของสายน้ำตกที่ดังแว่วอยู่ไกลๆ3 หลังเดี๋ยวนี้เกิน3 หลังแล้วครับพ่อครับหลังจากพ้นแนวป่าทึบผมกับลุงจันทร์ก็เดินลัดเลาะลำธารจนมาถึงหมู่บ้านปางตาดที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านแม่ประมาณ3 กิโลเมตรตามระยะทางเส้นทางปกติซึ่งหมู่บ้านปางตาดในอดีตจะมีบ้านของชาวบ้านอยู่แค่3 หลังและชาวบ้านที่นี่ในสมัยก่อนก็เป็นคนในหมู่บ้านแม่แต่ด้วยที่ต้องมาทำสวนเมี่ยงในป่าที่อยู่ห่างออกจากหมู่บ้านมาไกลพอสมควรทำให้การเดินทางกลับไปนั้นเป็นเรื่องยากลำบากในแต่ละวันจึงทำให้ชาวสวนสร้างที่อาศัยชั่วคราวขึ้นมาในป่าแห่งนี้และได้ตั้งเป็นหมู่บ้านในเวลาต่อมาจึงอาจนับได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่มีประชากรในหมู่บ้านน้อยที่สุดในอำเภอเชียงดาวก็ว่าได้แม่ผ่องชาวบ้านในหมู่บ้านปางตาดเล่าให้ผมฟังว่าในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นพี่น้องกันทั้งหมดเพราะต้องช่วยกันนำสวนชาใบเมี่ยงจึงได้ลงหลักปักฐานตั้งที่นี่เป็นหมู่บ้านขึ้นมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าแม่ผ่องและพี่น้องทั้งหมดก็รู้จักและคุ้นเคยสนิทกับลุงจันทร์เป็นอย่างดีเพราะถ้าลุงจันทร์พานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเดินป่าก็มักจะมานั่งพักที่บ้านของแม่ผ่องเป็นประจำจันปะเกียนี่คืออันนั้นนี่คือของปุ่นเป็นหมู่12แล้วหมู่สันปะเกียถือว่าอยู่ในตำบลแม่นะก็แต่คนละหมู่ไปแล้วแต่แม่ปางตาดปาโลนี่หมู่เดียวกันอ๋อครับความหมายของหมู่บ้านปางตาด
คำว่าปางเมื่อนำมาใช้กับที่พักความหมายจึงเป็นเหมือนที่พักชั่วคราวหรือที่พักกลางป่าเมื่อนำมารวมกับคำว่าตาดที่แปลว่าน้ำตกแล้วจึงเป็นเหมือนชื่อที่สื่อถึงความหมายว่าภายในหมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยน้ำตกใหญ่น้อยที่ไหลมาจากทั่วสารทิศในป่าแห่งนี้จนรวมตัวเป็นน้ำที่ใสสะอาดที่ไหลผ่านตัวหมู่บ้านแม่แมะและแม่น้ำแห่งนี้ต้นทางของสายน้ำไม่ได้ไหลผ่านหมู่บ้านแห่งไหนเป็นน้ำที่มาจากป่าลึกโดยตรงทำให้ลำธารแห่งนี้มีน้ำที่ใสสะอาดแม้จะเป็นช่วงหน้าฝนที่มีฝนตกหนักแต่น้ำก็ยังใสสะอาดอีกทั้งยังมีผืนป่าใหญ่ที่คอยอบอุ้มปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาแล้วค่อยๆคายน้ำออกและนี่คือความลับของลำธารแห่งนี้ที่ซ่อนอยู่ในป่าใหญ่ที่มีป่าไม้หลากหลายรูปแบบการมีลูกก็มา หลังจากเดินลัดเลาะขึ้นลงตามความชันของภูเขามาจนถึงระยะเดิน2 กิโลเมตรสุดท้ายก็มาถึงห้องอาหารที่ลุงจันจัดแจงแกะห่อข้าวที่แม่จรคู่ชีวิตของลุงจันจัดเตรียมห่อในใบตองมาให้กินระหว่างทางโดยมีวิวน้ำตกข้างหน้าให้ชมระหว่างนั่งกินข้าวและมีพัดลมธรรมชาติที่พัดเอาความเย็นมากระทบอยู่ตลอดเวลาก่อนกินข้าวสิ่งที่ลุงจันมักจะทำตลอดคือการแบ่งข้าวและกับข้าวเป็นคำเล็กๆรองด้วยใบตองเพื่อเป็นการถวายให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาซึ่งถือเป็นความเชื่อและนับถือของชาวบ้านที่มีมาอย่างยาวนานในการเข้าป่าแต่ละครั้งถ้าจะเปรียบพื้นป่าแห่งนี้เป็นเหมือนโรงเรียนสักที่หนึ่ง
ลุงจันทร์ก็คงจะเป็นทั้งครูใหญ่และครูผู้สอนหนังสือเพียงแต่สิ่งที่ลุงจันทร์บอกและสอนผมเป็นสิ่งที่ไม่มีในตำราเรียนไหนๆกล่าวถึงและบางครั้งลุงจันทร์ก็มักจะรับภาระหน้าที่เป็นเหมือนนักการพันโรงในโรงเรียนป่าใหญ่ที่คอยเก็บกวาดทำความสะอาดซากไม้ที่ล้มหรือไหลมากับสายน้ำเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้ขวางทางการไหลของลำธารภาพของชายสองวัยที่อายุต่างกันถ้าตัดเรื่องความต่างวัยออกไปแล้วย้อนไปใช้ความสุขเป็นที่ตั้งณเวลานี้ความสุขของชายทั้งสองวัยคงมีไม่ต่างกันมากนักเพราะเหมือนที่เพื่อนนัดกันมาเล่นน้ำตกและมีสายฝนตกลงมาทำให้การเล่นน้ำตกออกรสออกชาติมากกว่าเดิมภายใต้น้ำตกที่มีชื่อว่าน้ำตกทรายลอดบ่วงนะครับตอนนี้ก็มาถึงน้ำตกนะครับที่อยู่ระหว่างหมู่บ้านแม่แมะจะไปหมู่บ้านปางสาดนะครับชื่อว่าน้ำตกทรายลอดบ่วงนะครับจากข้อมูลที่ผมได้มาลุงจันทร์บอกผมว่าน้ำตกแห่งนี้นะครับหรือว่าลำธารแห่งนี้นะครับเป็นลำธารน้ำที่มาจากในป่าครับไม่ผ่านหมู่บ้านที่ไหนก็เลยทำให้น้ำตกแห่งนี้ครับค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานจากหมู่บ้านที่ไหนนะครับก็สังเกตเวลาเรามาเที่ยวหมู่บ้านแม่แมะเนี่ยน้ำตกแห่งนี้ก็จะเป็นต้นน้ำที่ลำธารที่ไหลผ่านหมู่บ้านนี้ไปครับก็ถือว่าเป็นน้ำสะอาดแต่ตอนนี้ฝนตกหนักครับผม ตอนนี้ผมกับลุงจันนี่ชวนกันโดดน้ำตกเลยครับคือไม่สนแล้วครับวันนี้ตอนนี้ฝนตกเยอะเลยครับระยะเดิน 2 กิโลเมตรสุดท้ายเป็นการเดินลัดเลาะไปตามลำธารน้ำโดยมีโรงเรียนบ้านแม่แมะที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินระหว่างทางเป็นการเดินข้ามสลับไปมาของฝั่งลำธารซ้ายและขวาราวๆ 5-6 ครั้งสอดคล้องกับเรื่องราวที่ชาวบ้านในหมู่บ้านปางตาดเล่าให้ผมฟังถึงชีวิตวัยเด็กที่ต้องเดินด้วยเท้าไปเรียนหนังสือในหมู่บ้านแม่แมะแม่เขาเป็นละออนนี่ลำบาก ครับ ลำบากแล้วก็ม่วนนะ เรียนหนังสือนี่ลูกนี่ไปถึงปางแม่2 กิโลเนาะข้ามน้ำ5 ตาเนาะ5 ตา5ข้ามน้ำ5ครั้ง5 เตี่ยน้ำแม่เดียวเนี่ยนะเดียวกันเนอะคนว่าน้ำ5เนี่ยเดียวกันกำภาษาไทยว่าอย่างนี้เดียวกันเนอะข้ามลำธาร5 ครั้งเนี่ยนะครับผมข้ามน้ำแต่ผมฟังดูมันก็ดูแล้วมันก็น่าสนุกดีนะครับถ้าแม่เขากำไปถ้าหน้าห้อนนี่ไปโรงเรียนนี่กำไปตามกำมาขึ้นนั่งมาขึ้นนั่งแม่นี่นะเดินเลาะป่ามาขึ้นนั่งมานะมันเหมือนเป็นร่องเขาเนี่ยนะครับแล้วน้ำไหลเนี่ยแล้วมันเย็นดีอ่ะครับตอนนี้ก็เดินครบรอบแล้วครับผมตอนนี้มาโผล่ที่โรงเรียนแม่แมะครับหลังจากบุกฝ่าขึ้นดอยลงดอยแล้วก็เดินลุยน้ำครับตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนแม่แมะแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศโรงเรียนบ้านแม่แมะนะครับผมว่าบรรยากาศโรงเรียนที่นี่อย่างกับรีสอร์ทนะครับ
ดูนะครับก็มีลำธารที่เราไปเล่นน้ำตกมาเมื่อกี้ไหลผ่านโรงเรียนครับโอเคครับตอนนี้ก็มาเดินมาถึงโรงเรียนบ้านแม่แมะนะครับโรงเรียนที่นี่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือจะเป็นโรงเรียนชั้นประถมนะครับแล้วก็จะมีเด็กชาติพันธุ์นะครับชนเผ่าต่างๆที่อยู่ในเชียงใหม่ที่อยู่บ้านห่างไกลเนี่ยก็จะมากินนอนแล้วก็เรียนที่นี่แล้วก็บางทีก็4 เดือนกลับบ้านครั้งหนึ่งหรืออาทิตย์1 อาทิตย์กลับบ้านครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ในหมู่บ้านแม่แมะครับ ผมมาโรงเรียนที่นี่เหมือนบรรยากาศเหมือนโฮมสเตย์รีสอร์ทอะไรสักอย่างนะครับเท่าที่ดูนะถ่ายรูปกับปอหน่อยได้ครับนี่ขอบคุณพ่อนะครับวันนี้ป่าเดิน ครับ ทัวร์ป่ากี่กิโลพ่อครับ ประมาณกระดานหรอประมาณ 10ได้ครับ ที่ไปเลยนะ 10 กิโลนะแต่แบบเกือบทั้งวันพ่อเนาะป่าก็มีสลายสภาพขึ้นลงตบท้ายกันเจอฝนแล้วพอแล้ว เจอฝนกันนำเลย ตอนนี้พ่อจันนะครับก็เอากับข้าวมาส่งที่โฮมสเตย์ที่อยู่บนดอยแล้วครับผมอยากให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้คือกับข้าวของที่นี่นะครับ ดูครับ โอ้อันนี้คือพ่อจันกับแม่จรนี่ก็คือจัดให้แบบจุกเลยครับ อันนี้คืออาหารมื้อเย็นนี่นะครับ ผมกินไม่หมดแน่นอนเมื่อกี้ผมก็เลยบอกลุงจันไปว่าพรุ่งนี้เช้าไม่ต้องทำอะไรนะครับผมจะกินกับข้าวเก่าที่เหลือเย็นเนี่ยครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเสียดาย เสียดายกับข้าวเสียดายของครับถ้าเรากินไม่หมดนะครับผมอย่างแรกก็มีข้าวอันนี้นี่น้ำพริกกะปิครับผมอันนี้ผักนึ่งหมูทอดไข่เจียวกับข้าวเย็นนี้ครับเยอะมากครับผมครับตอนนี้บรรยากาศภายในโฮมสเตย์ของลุงจันนะครับ ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้คือวิวในโฮมสเตย์พ่อจันนะครับถ้าผมจะบอกว่าโฮมสเตย์ของพ่อจันกับแม่จรเนี่ยครับวิวสวยมุมดีที่สุดในหมู่บ้านแม่แม่เนี่ยผมก็คิดว่าคงจะไม่เกินจริงครับเพราะว่าเนี่ยครับระยะสายตาครับซ้ายขวาไปเนี่ยข้างหน้านี้เป็นป่าเขาเป็นต้นไม้หมดเลยครับแล้วเราเห็นหมดเลยครับว่ามีรถมาจากฝั่งไหนซ้ายขวานะครับก็เป็นมุมที่แบบไม่มีอะไรมาขั้นสายตาครับแล้วข้างล่างนี้ก็เป็นน้ำของลำธารที่ไหลจากบนดอยนะครับลงมาครับผมก็ได้ยินเสียงน้ำไหมครับเบาๆทั้งคืนครับตอนนี้ผมอยากให้เวลามันหยุดอยู่ที่ตรงนี้จริงๆครับคือแบบทุกอย่างรอบตัวนี้มันดูช้าลงค่อยๆความมืดเนี่ยค่อยๆมืดลงครับผมมืดแบบในแบบที่ว่ามันไม่เร่งรีบครับอันนี้ผมพูดจากใจจริงนะครับผมไม่ได้พูดเพราะว่าเพื่อที่จะให้คลิปนี้ของผมมันดูดีหรือว่าอะไรนะครับเพียงแต่ความรู้สึกของผมตอนนี้มันรู้สึกแบบนั้นจริงๆครับส่วนถ้าใครมาบ้านลุงจันเนี่ยนะครับ
เอาง่ายๆก็ขึ้นมาตามถนนที่เข้ามาหมู่บ้านแม่ๆนะครับถ้าพ้นซุ้มประตูเข้าหมู่บ้านมาแล้วนะครับก็สังเกตทางขวาเลยครับขวามือเนี่ยครับจะมีโฮมสเตย์ของพ่อจันทร์ครับอยู่บนดอยคือเห็นชัดเลยครับเป็นเด่นเป็นสง่าอยู่หลังเดียวครับก็ลงมาแล้วก็บ้านลุงจันทร์ก็จะอยู่ทางขวามือนะครับก่อนที่จะถึงวัดครับผมก็ถามชาวบ้านแถวนี้ครับว่าบ้านลุงจันทร์อยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็ลุงจันทร์ส่วนมากแกก็จะอยู่แถวบ้านเนี่ยนะครับชาวบ้านแม่ๆมักจะตื่นเช้าตั้งแต่ตะวันยังไม่พ้นเส้นแนวขอบฟ้าเพื่อไปทำงานในสวนกันเป็นส่วนใหญ่เช่นเดียวกับเหล่าผีเสื้อป่าที่จะเริ่มทำหน้าที่ของตัวเองในการเป็นผู้รักษาความสมดุลของความงามในพื้นป่าแห่งนี้ตั้งแต่เช้าและทำงานอีกรอบในช่วงเย็นวันละ2 เวลาภาพของเหล่าผีเสื้อที่บินมาตอมดูดเกสรดอกไม้ลักษณะทรงพุ่มสามเหลี่ยมสีแดงที่มีชื่อว่าต้นพวงสวรรค์ที่ชาวบ้านมักจะนิยมปลูกเพื่อความสวยงามไว้หน้าบ้านโดยผีเสื้อที่นี่ลักษณะจะตัวใหญ่สีสันสวยงามโดยขนาดลำตัวคาดคะเนด้วยตาเปล่าเมื่อสยายปีกออกมาทั้ง2 ข้างแล้วน่าจะมีขนาดเท่ากับฝ่ามือของผู้ใหญ่นับเป็นความงามที่มีให้ชมอยู่เกือบทุกหน้าบ้านของหมู่บ้านแห่งนี้โดยที่ไม่ต้องออกแรงเดินไปไกลถึงในป่าอีกทั้งผีเสื้อยังมีนิสัยไว้ใจและไม่กลัวชาวบ้านเราจึงสามารถเข้าไปดูใกล้ๆได้โดยที่ผีเสื้อไม่มีอาการตื่นตกใจแต่ความงามของผีเสื้อเองก็เป็นเหมือนดาบสองคมให้กับตัวผีเสื้อที่มักจะมีคนภายนอกรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มักจะเข้ามาจับผีเสื้อในหมู่บ้านเพียงเพราะต้องการเก็บความสวยงามไว้กับตัวเองโดยไม่คำนึงถึงว่าได้เป็นผู้ตัดวงจรความสมดุลของธรรมชาติเพราะทุกสิ่งบนโลกมีวงจรชีวิตเป็นของตัวเองและสมควรได้ใช้วงจรนั้นตามเงื่อนไขของเวลาที่ได้รับมาจนกว่าจะสิ้นอายุไขและเสื่อมสลายไปตามกฎของการเวลานอกจากความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้และน้ำในหมู่บ้านแม่แมะผู้คนในสถานที่แห่งนี้ก็มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านจิตใจที่เป็นมิตรและพร้อมหยิบยื่นให้กับคนต่างถิ่นที่ได้เข้ามายังในหมู่บ้านเช่นเดียวกับลุงจันทร์ชายร่างเล็กแต่มีร่างกายที่แข็งแรงราวกับชายวัยกลางคนผู้ที่พื้นเพเป็นคนในหมู่บ้านโดยกำเนิดและมีน้ำใจให้กับคนในหมู่บ้านแม่แมะผู้ที่รู้จักพื้นป่าแห่งนี้ดีในทุกๆก้าวที่ได้เดินไปเตาไฟฟืนไม้กาต้มน้ำที่มีคราบเขม่าไฟสีดำที่ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานพร้อมชาใบเมี่ยงในกาต้มน้ำก็พร้อมจะต้อนรับเมื่อมีนักเดินทางหรือใครสักคนที่ผ่านมายังสถานที่แห่งนี้เพื่อที่อยากจะเข้าใกล้และสัมผัสธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ในผืนป่าที่อยู่ใกล้กับดอยหลวงเชียงดาวดอยที่สูงเป็นอันดับ 3ของประเทศไทยหมู่บ้านแม่แมะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่